จากเรื่องความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนคุณผู้ชมครับไปกันที่ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับทางด้านปาเลสไตน์กันบ้างเมื่อวานนี้เนี่ยเรานำเสนอข่าวไปนะครับว่าอาจจะมีการออกหมายจับทางด้านฝั่งของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูในข้อหาเนี่ยก่ออาชญากรรมสงครามนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีนายทหารระดับสูงแล้วเบนจามินเนทันยาฮูนั้นก็ประกาศเลยว่าอิสราเอลนั้นเป็นประเทศเดียวที่เป็นประชาธิปไตยในตะวันออกกลางใครจะมาทำอะไรอิสราเอลก็ไม่ได้ถ้าตัวเขายังนั่งอยู่ในตำแหน่งล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC อาจตั้งข้อหานายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแล้วก็ทางด้านในส่วนของโยฮัฟกันเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงนายทหารอาวุโสอื่นๆในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามแล้วก็อาจจะมีการออกหมายจับเร็วที่สุดในสัปดาห์นี้อย่างไรก็ตามอิสราเอลนั้นกำลังทำงานผ่านช่องทางการทูตเพื่อพยายามหยุดการออกหมายจับเหล่านี้ซึ่ง ICC ยังไม่ได้ยืนยันหรือว่าปฏิเสธรายงานดังกล่าวแต่บอกกับผู้สื่อข่าวว่ามีการสอบสวนอย่างอิสระและต่อเนื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ในรัฐปาเลสไตน์และยังไม่มีความเห็นเพิ่มเติมในขั้นตอนนี้การสืบสวนของ ICC เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ในปี 2021 ด้วยข้อหาเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรมสงครามโดยกองทัพอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์รวมถึงในฉนวนกาซาเมื่อครั้งอิสราเอลนั้นต่อสู้กับกลุ่มฮามาสมาเป็นเวลา1 เดือนอย่างไรก็ตามการสอบสวนนี้แยกออกจากคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอลที่แอฟริกาใต้ยื่นฟ้องไปช่วงต้นปีนี้ในขณะที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ กำลังพิจารณาคดีนี้โดยแอฟริกาใต้ก็บอกว่ากองกำลังอิสราเอลได้ก่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติระหว่างปฏิบัติต่อต้านกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาขณะเดียวกันนั้นทางด้านกลุ่มติดตามสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปและก็เมดิเตอร์เรเนียนก็ออกแถลงการถึงความกังวลเกี่ยวกับแรงกดดันทางการเมืองต่อ ICC ในขณะที่กำลังเตรียมออกหมายจับนี้โดยระบุว่าความพยายามใดๆที่จะบ่อนทำลายงานของ ICC ทำลายความสมบูรณ์และความเป็นอิสระของ ICC จัดลำดับความสำคัญของผลประโยชน์ทางการเมืองมากกว่าการพิจารณาเพื่อให้บรรลุความยุติธรรมระหว่างประเทศและการแทรกแซงในนามของผู้กระทำผิดโดยที่เหยื่อต้องแบกรับความเสียหายเป็นสิ่งที่น่าตกใจแถลงการนั้นยังระบุนะครับว่าศาลจำเป็นต้องใช้มาตรการทางกฎหมายและออกหมายจับเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่เกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมต่อชาวปาเลสไตน์และดำเนินคดีต่อพวกเขาให้พวกเขาต้องรับผิดชอบนี่จะเป็นการยุติการไม่ต้องรับโทษที่อิสราเอลนั้นมีมาอย่างยาวนานและป้องกันไม่ให้ชาวปาเลสไตน์ประสบกับอาชญากรรมเพิ่มเติมอีกด้วยครับนอกจากนี้ผู้นำอิสราเอลนะคะยังมีการโพสต์ผ่านทางแพลตฟอร์ม X นะคะว่าภายใต้การนำของตัวเขาเองเนี่ยอิสราเอลจะไม่มีวันยอมรับการพยายามใดๆของ ICC และเขาก็มองว่านี่คือการคุกคามทั้งทหารแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่มีการรายงานเพิ่มเติมค่ะว่าผู้นำอิสราเอลได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กับผู้นำของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าพอไปถามทางด้านของคารินชองปีแอร์เลขานุการฝ่ายสื่อสารมวลชนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่าประเด็นที่ทางด้านของผู้นำทั้งสองชาติมีการพูดคุยกันเนี่ยเป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องของข้อตกลงการปล่อยตัวประกันหรือว่าการได้มาซึ่งการหยุดยิงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมพอถามเพิ่มเติมเนี่ยว่าเป็นไปได้ไหมที่มันมีการรายงานข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยติดต่อไปยังที่ ICC เพื่อเตือนเรื่องของการออกหมายจับว่าถ้ามีการออกหมายจับผู้นำอิสราเอลนั้นมันอาจจะเป็นอุปสรรคต่อความเคลื่อนไหวในการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกลายเป็นว่าคารินชองปีแอนเนี่ยไม่ตอบประเด็นเรื่องนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้ยืนยันด้วยว่าสิ่งที่มีการพูดคุยระหว่างผู้นำสหรัฐอเมริกากับผู้นำของอิสราเอลนั้นมีการพูดถึงประเด็นเรื่องของหมายจับ ICC หรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยจะเห็นว่าทางด้านของสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิสราเอลนั้นไม่ได้เป็นสมาชิกของ ICC แต่เมื่อปี 2021 ทาง ICC ได้มีการเปิดการสืบสวนอิสราเอลเช่นเดียวกับกรณีเรื่องของกลุ่มฮามาสแล้วก็เรื่องของกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์แล้วก็ก่อนหน้านี้ทางการของ ICC เนี่ยเคยออกหมายจับผู้นำของประเทศต่างๆล่าสุดก็คือวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียค่ะครับในขณะที่ทางด้านเดวิดคาเมรอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอังกฤษก็กล่าวในที่ประชุม World Economic Forum ที่จัดขึ้นที่ประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับบอกว่ากลุ่มฮามาสนั้นได้รับข้อเสนอที่ใจกว้างอย่างยิ่งกับการหยุดยิง40 วันอย่างต่อเนื่องและปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์หลายพันคนเพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกันอิสราเอลที่ตอนนี้ถูกคุมขังมานานกว่า200 วันซึ่งตนก็หวังว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะยอมรับข้อตกลงนี้และมีความตรงไปตรงมาการกดดันทั้งหมดนั้นในโลกและสายตาของทั้งโลกกำลังจับจ้องไปที่พวกเขาและบอกพวกเขาว่าให้ยอมรับข้อตกลงนั้นเดวิดคาเมรอนกล่าวว่าขอบเขตทางการเมืองสำหรับการแก้ปัญหา2 รัฐโดยมีปาเลสไตน์ที่เป็นอิสระอยู่ร่วมกับอิสราเอลนั้นผู้รับผิดชอบต่อเหตุการณ์เมื่อวันที่7 ตุลาคมซึ่งก็คือผู้นำของกลุ่มฮามาสจะต้องออกจากฉนวนกาซาและต้องมีการรื้อโครงสร้างพื้นฐานของผู้ก่อการร้ายในฉนวนกาซาออกทั้งหมดอนาคตทางการเมืองของชาวปาเลสไตน์จะเกิดขึ้นแต่ต้องมีความมั่นคงของอิสราเอลร่วมอยู่ด้วยในขณะที่คณะผู้แทนกลุ่มฮามาสที่นำโดยทางด้านคาลิดอัลฮานิเย่รองหัวหน้ากลุ่มฮามาสมีกำหนดเยือนอียิปต์และมีการคาดการณ์ว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะต้องมีการตอบสนองต่อ
ข้อเสนอล่าสุดเพื่อนำไปสู่การพักรบในฉนวนกาซาและการปล่อยตัวประกันซึ่งทางด้านซาเมซูริกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอียิปต์ก็บอกว่าตนมีความหวังว่าอิสราเอลและฮามาสนั้นจะสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงฉบับใหม่ได้ในขณะที่ทางด้านอิสราเอลแคสรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลก็กล่าวถึงประเด็นนี้นะครับบอกว่ารัฐบาลอิสราเอลพร้อมจะระงับการใช้ปฏิบัติการภาคพื้นดินโจมตีเมืองราฟาหากอิสราเอลและฮามาสสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกันได้และก็เจรจาในการแลกเปลี่ยนตัวประกันกันได้ด้วยครับในการประชุมนะคะมีการพูดคุยหารือกันไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีบริงเคนแล้วก็บรรดาผู้นำปาเลสไตน์เจ้าหน้าที่ระดับสูงอื่นๆนะคะที่มีการพูดคุยหารือกันประเด็นสำคัญก็คือว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของผู้นำปาเลสไตน์เนี่ยพยายามจะบอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นเป็นชาติเดียวประเทศเดียวที่สามารถยับยั้งอิสราเอลได้ล่าสุดนะคะเจ้าชายฟาร์ซานบินฟาฮานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียทรงมีพระดำรัสระหว่างการประชุมนะคะว่าสถานการณ์ในฉนวนกาซาตอนนี้ถือว่าเป็นหายนะในทุกๆด้านอย่างชัดเจนรวมไปถึงบ่งบอกถึงว่าณวันนี้เองระบบการเมืองที่มีอยู่มันก็ล้มเหลวในการจัดการวิกฤตสอดคล้องกันกับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของซาอุดิอาระเบียเรียกร้องให้มีเสถียรภาพในภูมิภาคโดยเตือนว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นของสงครามตรงนี้แหละมันจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจระดับโลกรวมไปถึงเรื่องของการผลักดันในการเจรจาตัวประกันการปล่อยตัวประกันก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันค่ะครับในขณะที่แอนโทนีบริงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานั้นก็เดินทางเยือนกรุงริยาดเมืองหลวงของซาอุดีอาระเบียเพื่อร่วมผลักดันการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่ไร้ความคืบหน้ารวมทั้งหารือเพิ่มความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซานะครับซึ่งบริงเคนนั้นเดินทางเยือนภูมิภาคนี้แล้ว7 ครั้งหลังจากที่ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับฮามาสเริ่มต้นขึ้นเมื่อต้นเดือนตุลาคมปี 2566โดยทางด้านแอนโทนีบริงเคนนั้นจะร่วมเจรจาครั้งใหญ่กับทางด้านผู้นำซาอุดีอาระเบียเกี่ยวกับการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับอิสราเอลซึ่งจะมีความสำคัญอย่างมากเนื่องจากว่าทางด้านซาอุดีอาระเบียนั้นเป็นผู้พิทักษ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของ2 แห่งของศาสนาอิสลามสหรัฐเองนั้นก็พยายามรักษาความสมดุลในภูมิภาคเอาไว้หลังเป็นประเด็นทางศาสนาถูกนำมาใช้แบ่งแยกตามความขัดแย้งในฉนวนกาซาขณะที่อิสราเอลนั้นก็ทำตัวเป็นศัตรูต่อสถานะรัฐของปาเลสไตน์มาอย่างยาวนานแอนโทนีบริงเคนนั้นเนี่ยครับก็จะหารือร่วมประชุมกับทางด้านในส่วนของรัฐอ่าวเปอร์เซียด้วยและก็บรรดาสมาชิกของชาติอาหรับและรัฐมนตรีต่างประเทศยุโรปจำนวนหนึ่งก็คาดว่าจะมีการหารือกับประเทศต่างๆสำหรับการฟื้นฟูฉนวนกาซาหลังสงครามสิ้นสุดอีกด้วยนะครับโดยซึ่งไบเดนนั้นยังได้ย้ำถึงข้อกังวลต่ออิสราเอลที่เริ่มปฏิบัติการในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งชาวปาเลสไตน์มากกว่า1 ล้านคนลี้ภัยอยู่ในพื้นที่ทั้งนี้อียิปต์กาตาร์และก็สหรัฐนั้นก็พยายามที่จะไกล่เกลี่ยให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงครั้งใหม่ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสมานานหลายเดือนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เป็นผลครับคุณผู้ชมนะคะไปดูความเคลื่อนไหวที่มาเลเซียกันหน่อยนะคะประเด็นมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ